ถ้าแบทแมนมีอยู่จริงอิงวิทยาศาสตร์แบทแมนมักถูกมองว่าเป็นฮีโร่ที่สมจริงที่สุดเพราะเขาไม่มีพลังพิเศษเขาเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาแต่ถ้าอ้างอิงวิทยาศาสตร์จริงๆสิ่งที่แบทแมนทำได้อาจเหนือกว่าผู้มีพลังวิเศษด้วยซ้ำตัวละครแบทแมนอยู่ในระดับอัจฉริยะขั้นสูงสุดของมนุษย์ระดับท็อป 0.0001% ของโลกที่อาจเรียกได้ว่าอัจฉริยะโพลิแมทที่มีความเก่งหลากหลายด้านมากๆทั้งด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมเทคโนโลยีการแพทย์จิตวิทยานิติวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ภาษาศาสตร์และธุรกิจแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้สูงถึง127สไตล์การต่อสู้และสามารถผสมผสานเป็นสไตล์ของตัวเองได้ด้วยและเขาไม่ใช่แค่รู้กว้างแต่เก่งลึกในหลายด้านพร้อมกันถ้าเทียบกับคนทั่วไปแล้วการจะเก่งระดับนี้ได้อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้อย่างยาวนานประมาณ150-300 ปีส่วนชุดแบทสูทที่เขาสวมใส่นั้นส่วนใหญ่สร้างได้จริงเป็นชุดที่มีระบบเกราะหลายชั้นในสุดคือ Nomax ผ้ากันไฟระดับเดียวกับนักดับเพลิงใช้ถัดมาคือชั้นกันกระสุนและของมีคมที่ทำมาจากเส้นใยเคปลาร์และมีชั้นดูดซับแรงกระแทกอย่าง D3O ซึ่งปกติยืดหยุ่นแต่พอรับแรงเร็วๆจะแข็งตัวขึ้นเพื่อลดแรงที่ทะลุเกราะเข้ามาส่วนหน้าอกและหลังคือแผ่นเซรามิกเพื่อป้องกันกระสุนปืนไรเฟิลส่วนหน้ากากอาจใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่เบาและแข็งแรงส่วนตามข้อพับที่ต้องขยับต้องใช้เส้นใยทอนุ่มที่โค้งงอได้แทนชุดแบบนี้สามารถป้องกันได้ดีทั้งไฟมีดกระสุนปืนพกและแรงกระแทกในระดับหนึ่งโดยรวมแล้วชุดแบทแมนสามารถสร้างได้จริงในระดับหนึ่งด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันมีแต่ผ้าคลุมที่แข็งเป็นปีกแล้วกลับมาอ่อนเองได้เท่านั้นที่ยังทำไม่ได้ซึ่งไอคอนของแบทแมนคือการร่อนตัวลงมาจากตึกสูงๆแถมเขายังชอบยิงตะขอเกาะตึกไปมาอีกด้วยมนุษย์ธรรมดาทั่วไปไม่สามารถทนความแรงนี้ได้ไหวเพราะตอนยิงตะขอน้ำหนักตัวทั้งหมดจะถูกกระชากผ่านแขนเพียงข้างเดียวด้วยแรงราว 3,428 นิวตันมากพอจะทำให้ไหล่ของคนทั่วไปหลุดออกจากเบ้าได้เลยส่วนตอนร่อนลงแตะพื้นแรงนี้สูงพอจะให้กระดูกสันหลังหักได้ดังนั้นการที่แบทแมนทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆได้ร่างกายของเขาจึงต้องเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปและการเรียกใช้ค้างคาวเราจะต้องมีฝูงค้างคาวอยู่ในบริเวณนั้นอยู่แล้วซึ่งการล่อค้างคาวด้วยเสียงพอจะทำได้แต่จะบังคับให้เป็นม่านกำบังตามสั่งนั้นยังทำได้ยากโดยสรุปแล้วหากเขาจะมีอยู่จริงได้เขาจะต้องก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ธรรมดาและนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้แบทแมนแตกต่างเพราะเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมพลังเหมือนฮีโร่คนอื่นแต่ผลักดันร่างกายมนุษย์ของตัวเองไปจนสุดขอบที่วิทยาศาสตร์แทบไม่เชื่อว่าเป็นไปได้